เจอแล้วเนี่ยไอ้หลังจะทำมึงน่ะตะคุบกูน้ำเข้าคอเลยเจอคุบเรือเนี่ยเรือตกไปแล้วอย่าไปกดหัวกันดิไม่ได้กดไอ้หลังชอบกดที่อะไรน้ำลึกอ่ะเฮ้ยน้ำมาเร็วมึงไม่ต้องตะคุบแล้วนะเฮ้ยเหี้ยเจ็บเรือเนี่ยนั่นมึงก็จับเทียบทำไมวะน่ะเฮ้ยก็ไม่ถึงดำเท่าไหร่ก็ดำไม่ถึงเฮ้ยเหยียบได้เลยมึงเหยียบมึงไม่ได้หยิบนี่เหยียบไอ้ควายเหยียบกูจับไว้อยู่ตอนนั้นน่ะไอ้ควายเฮ้ยโลมาแล้วคุบเชี่ยพอกูจับไม่ไหวมึงตีกันตายแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ่หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาเรือมาเดี๋ยวกูลอยออกไปถ่ายรูปมึงใกล้ๆฮะเรือตกไปแล้วอ้าวช่วยหายดิกูจะหายน่ะเอาตีนเหยียบทีละนิดป่ะไอ้ที่มาดำได้แล้วดำยังไงก็ไม่เจอปล่อยไว้น้ำมันขุ่นต้องหาแว่นมานะไอ้บิ๊กเล่นขยายไง